บนโซเชียลมีการแชร์ข้อความว่าเตือนคนที่ชอบเติมน้ำมันเต็มถังบ่อยๆเนื่องจาก 2-3 วันนี้ได้กลิ่นน้ำมันในรถเลยเอารถเข้าศูนย์เมื่อช่างเปิดเบาะดูจึงพบว่าลูกลอยถังน้ำมันรั่วมาเจิ่งที่ใต้เบาะนั่งซึ่งสาเหตุเกิดจากอายุการใช้งานที่อาจสั้นลงได้อันเนื่องจากการเติมน้ำมันเต็มถังบ่อยๆชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับเติมน้ำมันเต็มถังบ่อยๆทำให้อุปกรณ์เสื่อมลงได้จริงไหมครับไม่จริงครับการเติมน้ำมันเต็มถังไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกลอยรั่วด้วยแล้วก็การที่น้ำมันจะขึ้นมาเจิ่งถึงตำแหน่งของเบาะทางด้านหลังได้ต้องบอกว่าตำแหน่งของปั๊มน้ำมันแล้วก็ลูกลอยน้ำมันอยู่ในโครงสร้างที่ยึดติดกับถังน้ำมันจะอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ต่ำกว่าโครงสร้างตัวถังเพราะนั้นเบาะยึดอยู่ทางด้านบนของโครงสร้างตัวถังถ้าน้ำมันแค่รั่วจากการที่เติมน้ำมันเต็มก็จะทำให้เกิดน้ำมันท่วมอยู่บนฝาของตัวถังน้ำมันแต่ไม่สามารถที่จะพุ่งย้อนขึ้นมาถึงตัวเบาะได้แล้วอาการเสียตามที่เขาแชร์นี้น่าจะเกิดจากอะไรล่ะครับลูกลอยที่อยู่ในถังน้ำมันจะถูกติดตั้งร่วมอยู่กับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ตำแหน่งของตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงกับลูกลอยที่รวมอยู่ในชุดเดียวกันก็จะถูกประกอบลงไปในถังน้ำมันโดยมีฝาปิดที่เป็นชิ้นส่วนเดียวกันแล้วก็มีซีนยางอยู่ซีนยางที่ประกอบอยู่รอบๆของตัวชุดลูกลอยจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ก๊าซหรือว่ากลิ่นแรงดันไอน้ำมันระเหยที่ปกติจะมีอยู่ในถังน้ำมันอยู่แล้วเข้ามาภายในห้องโดยสารซีนยางตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นซีนที่ซีนระหว่างตัวถังกับตัวฝาครอบของชุดปั๊มมีรูปแบบเป็นโอลิงนี้ก็จะมีอายุการใช้งานแล้วก็โอลิงนี้ก็จะสามารถทนทานการใช้งานร่วมกับตัวน้ำมันเบนซินได้อยู่แล้วเป็นปกติเป็นเรื่องของการเสื่อมสภาพของโอลิงซีนมากกว่าหรือเป็นเรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในประเภทรูปแบบที่ตัวซีนชุดนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับเช่นรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95ที่จะมีสัดส่วนผสมของเอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์แค่ประมาณ 10% แต่ไปเติมถึง E85 แล้วอาการลูกลอยถังน้ำมันรั่วเกิดได้จากอะไรบ้างครับตัวชุดลูกลอยจะเป็นเหมือนกับทุ่นอากาศที่อยู่ตรงส่วนปลายของแกนที่จะบอกว่าทุ่นอากาศของตัวชุดลูกลอยน้ำมันสูงก็จะยกทุ่นให้ลอยสูงขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของแกนของที่ยึดทุ่นจะมีจานที่เป็นเหมือนกับตัววัดความต้านทานแล้วก็ส่งตัวค่าระดับเวลาเคลื่อนที่สูงขึ้นตัวสัญญาณไฟก็จะไปบอกบนหน้าปัดตัวรถว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันอยู่ในระดับไหนลูกลอยจะค้างแล้วก็ไม่ทำงานได้เกิดจาก2 สาเหตุอย่างแรกก็คือทุ่นเกิดการผุก่อนรั่วอากาศที่อยู่ภายในทุ่นไม่มีน้ำเข้าไปแทนที่แทนเพราะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำมันไปอยู่ข้างในทุ่นก็จะไม่ลอยขึ้นซึ่งโอกาสที่จะเกิดจากการเสียหายของทุ่นเป็นไปได้ยากมากต้องอายุการใช้งานเกินกว่า10 ปีขึ้นไปแล้วแต่ประเภทแล้วก็รุ่นรูปแบบของตัวทุ่นส่วนที่จะเกิดความเสียหายจะเป็นที่แกนกับตัวชุดที่ส่งสัญญาณของชุดทุ่นมากกว่าคือส่วนที่เป็นต้นของแขนทุ่นเจ้าแกนตัวนี้ในน้ำมันเชื้อเพลิงปกติแล้วถ้าเป็นเบนซิน 100% ก็จะมีความชื้นระดับหนึ่งเรียกว่าน้อยแต่เมื่อเป็นเบนซินผสมเอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์มีส่วนผสมภายในเนื้อของแอลกอฮอล์จะมีน้ำอยู่น้ำเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นความชื้นยิ่งสัดส่วนปริมาณเปอร์เซ็นต์ของเอทานอลสูงมากขึ้นเท่าไหร่จอดนิ่งๆคาไว้นานๆมีโอกาสเกิดแยกชั้นเกิดเป็นส่วนของที่เป็นความชื้นจากน้ำแล้วก็น้ำกับโลหะที่เป็นส่วนของตัวชุดแกนของลูกลอยก็มีโอกาสทำให้ส่วนข้อต่อเหล่านั้นเกิดสนิมได้เหมือนกันเพราะนั้นความฝืดจากการเคลื่อนที่ของชุดแกนเป็นปัญหาที่ทำให้ตัวลูกลอยค้างมากกว่าถ้าลูกลอยไปค้างจากความฝืดอาจจะไปค้างอยู่ในตำแหน่งที่น้ำมันเต็มอยู่ตลอดหรือน้ำมันครึ่งถังอยู่ตลอดก็ได้ถ้าลูกลอยรั่วเลยก็จะค้างว่าน้ำมันต่ำสุดดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับไม่จริงครับน่าจะเป็นการให้ข้อมูลผิดจากช่างมากกว่าไม่ควรแชร์ต่อมันตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆตามที่คู่มือรถกำหนดจะลดความเสียหายได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์อยากให้แชร์แต่สิ่งที่ถูกสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์